ครับพบกับช่อง AA อีกแล้วนะครับวันนี้อันนี้เป็นช่วงใหม่ของผมนะครับพอดีช่วง DIY นะฮะเรื่องของเรื่องก็คือว่าเราจะอยู่บ้านมาหลายปีแล้วนะครับได้เวลาที่มันจะรีโนเวทสักทีนึงนะแต่ว่าคิดว่าแนวนี้จะทำเป็นแนวออกแนวล็อบนะครับก็คือว่าเป็นไม้ผสมเหล็กนะอันนี้เป็นงานแรกครับชิ้นแรกนะทำชั้นวางอุปกรณ์กระจุกกระจิบสำหรับในครัวนะครับพวกเครื่องปรุงอะไรทั้งหลายนะฮะโดยเป็นชั้นวางขาตั้งติดธรรมดานะครับแบบง่ายๆนะเป็นฉากธรรมดาเลยนะครับนะที่ใช้กับห้องครัวให้กับมนุษย์เมียนะฮะเป็นงานชิ้นแรกนะครับเรามาดูกันครับเครื่องมือที่เราต้องมีนะครับก็จะเป็นปืนยิงตะปูนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้ใช้หมุดตัวยาวเนี่ยนะครับเพื่อที่จะยิงโครงสร้างตรงนี้ให้ติดกันนะอันนี้เป็นงานนี้ผมใช้เป็นยิงตะปูแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่อยากทำจอยเพราะงานนี้มันอยู่ในครัวก็ยังไม่ได้ทำจอยทำอะไรพวกนี้นะครับยังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะเอาแค่นี้ก่อนนะครับอันนี้ไม้เลื่อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับตามขนาดตามที่ต้องการนะฮะอุปกรณ์อีกอย่างที่ต้องเตรียมนะครับกาวครับกาวเราใช้กาว TOA ลาเท็กซ์นี่แหละครับธรรมดานะเรามาเริ่มกันเลยครับง่ายครับทำง่ายๆเลยนะคืออันนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์ก็คือว่าทำเป็นโครงก่อนนะครับแล้วเราใช้ไม้แผ่นมาปิดทับอีกทีนึงนะฮะซึ่งตรงนี้ก็นี่แหละครับทากาวนี่เลยครับทาเข้าไปเลยครับไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัวปูเปื้อนนะครับแล้วก็จัดฉากครับจัดฉากเสร็จปั๊บยิงนะครับยิงไว้ก่อนนะครับพอเป็นโครงกันนะเสร็จแล้วเราก็มีฝั่งอันนี้ครับแล้วนะครับ1 งานคราวนี้ก็รอจนกาวเซตตัวนะครับถึงจะมาทำตัดไม้ทำด้านบนอีกทีนึงครับหลังจากกาวแห้งเรียบร้อยดีแล้วนะครับคราวนี้เนื่องจากงานนี้เนี่ยเป็นงานผมเอามาทำสีนะก็เลยไอ้ส่วนที่เป็นรูตะปูเป็นรอยไม้รูอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราไม่เก็บซะก่อนเนี่ยเวลาทาสีไปเนี่ยมันจะขี้เหร่เลยนะสิ่งที่ใช้เก็บก็คือเนี่ยครับสีโป๊รถยนต์ธรรมดาหรือบางท่านก็อาจจะใช้เป็นยิปซัมก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะแต่ผมถนัดสีโป๊ผมใช้สีโป๊ดีกว่านะแต่ต้นทุนอาจจะสูงขึ้นอีกนิดนึงแต่ถ้าเราทำ DIY ใช้เองในบ้านมันก็ต้นทุนอาจจะไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับก็อันนี้ก็กระป๋องหนึ่งกล่องใหญ่ก็ราวๆ400 กว่าบาทนะฮะก็กระป๋องหนึ่งก็น่าจะใช้กันทั้งงานเนาะพูดต่ออุปกรณ์ก็มีเกียงนะครับเกียง2 ตัวนะตัวใหญ่ตัวเล็กตัวนะแล้วก็เกียงพลาสติกนะครับเอาไว้เก็บงานเรียบ อ
ตัดสินใจไม่ได้นะโอ้ยมีอันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ออกมาแล้วก็ที่เก็บอันนี้เราใช้กระดาษใส่ตัดกินเดี๋ยวว่ากันหนึ่งอย่างเดิมท่านชมได้เป็นตัวนี้ชมได้ไม่ต้องงานโป้แล้วนะครับคราวนี้เราก็มาขัดกันนะอุปกรณ์ที่ขัดเราก็มีนี่ผมใช้เป็นหินเจียนะครับแต่เนื่องจากว่าของผมมีตัวปรับความเร็วหินเจียนะครับถ้าใครไม่มีก็หินเจียเนี่ยถ้าต่อตรงๆเลยไม่ได้มันหมุนเร็วมากนะแล้วมันจะกระตุยงานจะเละมันเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ที่ขัดนะครับเครื่องขัดไฟฟ้านะครับใช้ตัวนั้นหรือถ้าไม่มีก็มีเลยครับนะที่ขัดมือกระดาษทรายแต่อันนี้รับรองนอกจากได้งานแล้วยังได้กล้ามด้วยนะเราก็มาเริ่มขัดกันเลยครับขัดเก็บพวกงานพวกนี้ให้เกลี้ยงนะอันนี้เป็นตัวที่ผมขัดแล้วนะครับเก็บแล้วก็จะประมาณนี้นะเก็บเสี้ยนอะไรให้เกลี้ยงเลยนะครับแล้วค่อยมาทำสีกันนะอันนี้ขัดก่อนนะครับถึงเวลาทาสีนะครับ อันนี้ผมเลือกใช้เป็นสีน้ำมันนะครับความจริงเราสามารถเลือกใช้สีน้ำมันก็ได้หรือสีอุตสาหกรรมก็ได้นะครับอันไหนก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะก็ประมาณแค่นี้พอนะครับทีนี้สีน้ำมันนะครับก็ต้องใช้ยางสนไม่ใช่พูดผิดน้ำมันสนนะใช้กับน้ำมันสนนะครับสีน้ำมันถ้าเป็นสีอุตสาหกรรมก็ใช้กับทินเนอร์นะผสมยางสนไปนิดหน่อยนะครับพอให้มันลื่นๆนะครับอย่าให้ข้นมากเพราะข้นมากมันจะทาไม่ค่อยไปในอย่างเนื้อสีมันจะไม่ซึมลงในตัวนี่นะครับยังไม่ซึมลงในตัวเนื้อไม้นี่เป็นงานไม้ที่เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับที่คิดว่าโอเคแล้วนะก็ทาไปเลยครับอันนี้ไปสัก2-3 รอบนะครับ
นี้เป็นวิธีการหาตำแหน่งที่จะติดนะครับหลังจากที่เราวัดขนาดความสูงที่ต้องการแล้วนะฮะแล้วก็ใช้ระดับน้ำนะครับมาจับนะจะได้มาร์กตำแหน่งรูนะครับโอเคคราวนี้ก็เจาะเรื่องเจาะกันเลยนะครับปรับเป็นโหมดกระแทกนะครับแล้วก็ดอกเจาะเหล็กนะเจาะให้ทะลุกระเบื้องไปนะครับเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนดอกนะเป็นดอกเจาะปูนค่อยๆย่องไปนะครับย่อต่อแล้วต้องย่องเรียบร้อยครับเสร็จแล้วก็นำปุ๊กมาใส่ไม่สุดไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตัดกับคัตเตอร์เอาพยายามตัดเลยนะฮะแตกเดี๋ยวจะไม่แตกกระจอกแตกกับไอ้ค้อนเราตอกนี่นะฮะเรียบร้อยครับเดี๋ยวติดตั้งกันอีกทีนะครับแต่ตอนนี้ผมขอเจาะให้เสร็จทุกอันก่อนนะครับสำหรับอันนี้นะครับเป็นโปรเจกต์แรกนะฮะก็คืองานที่ง่ายที่สุดพยายามหาอะไรที่ง่ายที่สุดเลยนะครับทำง่ายๆนะก็คือชั้นธรรมดาเนี่ยครับนะทำจากไม้ที่เป็นไม้จอยเฟอร์นิเจอร์นะครับไม้กรองไม้โครงนะครับแล้วก็ติดแผ่นนะฮะอันนี้เป็นงานง่ายสุดหรือจริงๆถ้าง่ายกว่านี้นะครับใครถนัดแต่ไม้ฉำฉาก็จริงๆใช้ไม้ฉำฉาได้นะครับก็จะสวยเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะอันนี้ขอเล่นเป็นงานแนวนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับหากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการทำที่ยังไม่เข้าใจอะไรบ้างนะครับสามารถโพสต์ถามไว้ได้นะครับผมจะพยายามตอบให้ทุกคำถามนะครับแต่อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ